ยาเดือนนั้นผ่านไม่ได้ร้านเดือนกับเดือนด้านหน้าตรงนี้น้ำแข็งเหรอแบตหมดเราขวดอีกแก้วเหรอถ้าจะเอาเนี้ยต้องนั่นแหละเข้าญี่ปุ่นแล้วก็มีสาหร่ายตอแหลแบบป๊อกเสียงสาหร่ายตอแหลเข้าคลิปดีเลยเมนูนี้ต้องเรียกว่าอะไรกะเพราเผาลาวาสวิตเบสซิลลาวาปลาทาพิภพโอ้โหใช่เลยเวเบิร์นเอากะเพราพ่นไฟชอบเบิร์นสุดยอดมากเลยยิ่งยอยิ่งขึ้นจระนกเนี่ยเจ๋งว่าราคาจะหอมอีกแบบนึงครับอร่อยลงเข้าไปแล้วในของภูเขาไฟเนี่ยแค่นี้อยากรู้ไม่ได้อะจอดเจ็บไว้ล่องๆข้างล่างได้ค่ะเราลืมโลโก้ช้างไปอ่ะไม่เป็นไรป้าว้าวอะไรวะไม่เก็บเลยเนี่ยไอ้ผัวเฮงซวยหาไม่เห็นเราก็อัดวิดีโออยู่มึงก็พูดถามจังเลยเสี้ยนบานแตกมึงเนี่ยได้บ้างไม่ได้บ้างได้สิป้าคุณป้าตบมือให้คุณป้าเลยค่ะ